ตัดฟืนผู้ถูกเหยียดหยามนานแสนนานมาแล้วแผ่นดินแห่งอาณาจักรเทียนหลงรุ่งเรืองด้วยผู้ฝึกยุทธผู้คนต่างเชื่อว่าผู้แข็งแกร่งเท่านั้นจึงมีค่าควรแก่การเคารพส่วนผู้ที่ยากจนหรือไร้พลังล้วนเป็นเพียงเงาที่ไม่มีใครเหลียวแลเชิงเขาหลิงซานมีหมู่บ้านเล็กๆชื่อว่าบ้านผาสนตั้งอยู่ท่ามกลางป่าอันอุดมสมบูรณ์ที่นั่นมีเด็กหนุ่มกำพร้านามว่าคีรินบิดามารดาของเขาเสียชีวิตจากโรคระบาดตั้งแต่ยังเล็กเหลือเพียงกระท่อมเก่าหลังหนึ่งกับขวานตัดฟืนด้ามไม้ที่บิดาเคยใช้ทุกเช้าก่อนแสงแรกจะสาดส่องคีรินจะสะพายขวานเดินเข้าป่าเพื่อตัดฟืนก่อนนำไปขายในตลาดรายได้เพียงกี่เหรียญนั้นแทบไม่พอประทังชีวิตแม้จะยากจนแต่คีรินไม่เคยขโมยไม่เคยหลอกลวงและไม่เคยปฏิเสธผู้ที่เดือดร้อนวันหนึ่งขณะเดินกลับจากตลาดเขาพบเด็กหญิงคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ริมทางเป็นอะไรหรือเด็กหญิงสะอื้นก่อนตอบแม่ข้าป่วยไม่มีเงินซื้อยาคีรินมองเหรียญทองแดงในมือมีเพียงพอสำหรับซื้อข้าวหนึ่งมื้อเท่านั้นเขานิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนยื่นเหรียญทั้งหมดให้เอาไปซื้อยาเถิดเด็กหญิงเบิกตากว้างแล้วพี่จะกินอะไรคีรินเพียงยิ้มบางๆคนหิวหนึ่งวันไม่ตายแต่คนป่วยอาจไม่มีวันพรุ่งนี้เด็กหญิงก้มศีรษะรับเหรียญด้วยน้ำตาแห่งความซาบซึ้งเมื่อข่าวแพร่ออกไปผู้คนในตลาดกลับหัวเราะเยาะเจ้าโง่สิ้นดีตัวเองจนแทบไม่มีจะกินยังเอาเงินไปให้คนอื่นคนแบบนี้ไม่มีวันร่ำรวยคีรินไม่ได้โต้เถียงเขาเพียงยกฟืนขึ้นบ่าแล้วเดินกลับบ้านอย่างเงียบงันคืนนั้นเขาต้องดื่มเพียงน้ำเปล่าแทนอาหารแต่ในหัวใจกลับรู้สึกอิ่มกว่าทุกวันหลายวันผ่านไปข่าวจากเมืองหลวงแพร่สะพัดว่าทางการจะเปิดรับผู้ฝึกยุทธเข้าเป็นทหารหลวงผู้ได้รับเลือกจะมีเงินทองชื่อเสียงและเกียรติยศชายหนุ่มทั้งหมู่บ้านต่างพากันฝึกดาบเมื่อเห็นคีรินยืนมองอยู่ห่างๆพวกเขาก็หัวเราะหรือเจ้าคิดจะเป็นนักรบกลับไปจับขวานตัดฟืนเถอะชายร่างใหญ่คนหนึ่งคว้านดาบไม้โยนมาให้ถ้ารับได้ข้าจะยอมเรียกเจ้าว่าผู้กล้าดาบไม้พุ่งมาด้วยแรงมหาศาลคีรินหลบไม่ทันถูกด้ามดาบกระแทกจนล้มลงกับพื้นเสียงหัวเราะดังทั่วลานหมู่บ้านไม่มีใครยื่นมือช่วยมีเพียงหญิงชราคนหนึ่งเดินเข้ามาประคองเขาขึ้นคีรินยกมือไหว้ด้วยรอยยิ้มขอบพระคุณขอรับแม้ถูกดูถูกและเหยียดหยามเขาก็ไม่เคยคิดโกรธผู้ใดเพราะเขาเชื่อเสมอว่าความเมตตาอาจไม่ทำให้คนแข็งแกร่งในวันนี้แต่จะไม่มีวันทำให้หัวใจอ่อนแอและในค่ำคืนนั้นเองลึกเข้าไปในป่าหลิงซานชายชราคนหนึ่งกำลังนอนจมกองเลือดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ราวกับว่ากำลังรอใครบางคนมาพบเขาสายฝนโปรยปรายลงมาตั้งแต่ยามสนธยาลมหนาวพัดผ่านยอดไม้จนเกิดเสียงหวีดหวิวป่าหลิงซานซึ่งเคยเงียบสงบกลับเต็มไปด้วยความมืดและเสียงคำรามของสัตว์ป่าหลังตัดฟืนเสร็จคีรินกำลังเดินกลับหมู่บ้านด้วยร่างกายอ่อนล้าฟืนบนบ่าหนักอึ้งจนไหล่แทบช้ำทันใดนั้นช่วยด้วยเสียงแผ่วเบาดังแทรกสายฝนคีรินหยุดเดินรีบมองไปรอบๆก่อนวิ่งฝ่าพุ่มไม้ไปตามเสียงใต้ต้นสนใหญ่เขาพบชายชราคนหนึ่งนอนจมกองเลือดเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งร่างเต็มไปด้วยบาดแผลคล้ายถูกสัตว์อสูรขย่ำท่านลุงอดทนไว้คีรินรีบฉีกชายเสื้อตนเองพันบาดแผลเพื่อหามเลือดก่อนประคองชายชราขึ้นหลังแม้จะเดินลำบากแต่เขาไม่คิดทอดทิ้ง
ระหว่างทางชาวบ้านหลายคนที่กำลังกลับจากป่าพบเข้าพอดีชายคนหนึ่งตะโกนขึ้นอย่าแตะตัวมันข้าได้ยินว่ามีโจรชราหลบหนีเข้าป่าบางทีอาจเป็นคนผู้นี้อีกคนกล่าวเสริมหากพาเขากลับหมู่บ้านเจ้าก็จะถูกกล่าวหาว่าสมรู้ร่วมคิดทุกคนถอยห่างไม่มีใครคิดช่วยคีรินก้มมองชายชราที่หายใจรวยรินก่อนตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่นต่อให้ท่านจะเป็นโจรจริงในเวลานี้เขาก็เป็นเพียงคนเจ็บพูดจบเขาก็แบกชายชราเดินต่อท่ามกลางสายตาดูแคลนของผู้คนเมื่อกลับถึงกระท่อมคีรินก่อไฟต้มน้ำสมุนไพรและออกไปเก็บใบไม้รักษาแผลแม้ฝนจะยังตกไม่หยุดตลอดทั้งคืนเขาเฝ้าดูอาการของชายชราโดยไม่หลับไม่นอนรุ่งเช้าชายชราค่อยๆลืมตาขึ้นเหตุใดเจ้าจึงช่วยข้าคีรินยิ้มบางๆเพราะท่านต้องการความช่วยเหลือเจ้าไม่กลัวว่าข้าอาจเป็นคนชั่วหรือคนดีข้ายังไม่รู้แต่หากปล่อยให้ท่านตายข้าจะรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตชายชรานิ่งเงียบก่อนหัวเราะเบาๆหลาย10 ปีแล้วไม่มีผู้ใดตอบข้าเช่นนี้3 วันผ่านไปคีรินดูแลชายชราอย่างดีแม้ตัวเองจะต้องอดอาหารหลายมื้อวันหนึ่งเขานำข้าวต้มถ้วยสุดท้ายมาให้ชายชรามองถ้วยข้าวก่อนถามแล้วเจ้าจะกินอะไรคีรินหัวเราะเบาๆข้ายังพอมีน้ำในลำธารชายชรารับข้าวไปช้าๆดวงตาเต็มไปด้วยความซาบซึ้งเขาเอ่ยขึ้นว่ารู้หรือไม่ข้าเฝ้าตามหาผู้หนึ่งมานานกว่า50 ปีคีรินทำหน้างุนงงผู้ใดหรือขอรับชายชรามองออกไปยังยอดเขาที่ปกคลุมด้วยเมฆหมอกผู้ที่คู่ควรกับดาบศักดิ์สิทธิ์คีรินหัวเราะเบาๆข้าหรือจะคู่ควรข้าเป็นเพียงคนตัดฟืนชายชราสายหน้าผู้คนมักคิดว่าดาบเลือกผู้แข็งแกร่งแต่แท้จริงดาบเล่มนั้นเลือกหัวใจทันใดนั้นเองเสียงระฆังจากยอดเขาดังขึ้นเองทั้งที่ไม่มีผู้ใดตีกังวานกังวานกังวานชายชราลุกขึ้นยืนได้อย่างน่าอัศจรรย์ร่างกายที่เคยเต็มไปด้วยบาดแผลกลับหายเป็นปลิดทิ้งอาภรณ์เก่าค่อยๆเปลี่ยนเป็นชุดสีขาวปักลายเมฆทองผมสีเงินพลิ้วไหวโดยไร้แรงลมคีรินตกตะลึงรีบคุกเข่าลงท่านคือชายชรายิ้มอย่างอ่อนโยนผู้คนเรียกข้าว่าฤาษีเมฆาสวรรค์50 ปีที่ผ่านมาข้าแสร้งเป็นคนชราไร้ค่าเพื่อทดสอบผู้คนหลายร้อยคนเดินผ่านข้าบางคนปล้นทรัพย์บางคนเหยียบร่างข้าบางคนหัวเราะเยาะมีเพียงเจ้าที่ยอมเสียทุกสิ่งเพื่อช่วยคนแปลกหน้าฤาษียื่นมือออกมาคีรินถึงเวลาแล้วจงติดตามข้าขึ้นสู่ยอดเขาดาบศักดิ์สิทธิ์กำลังรอเจ้าของคีรินมองมือของฤาษีด้วยความลังเลเขาไม่รู้เลยว่าการก้าวขึ้นภูเขาในครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเด็กตัดฟืนผู้ถูกดูแคลนไปตลอดกาลเสียงระเบิดจากเชิงเขายังคงดังก้องไม่ขาดสายควันสีดำพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าจนนกน้อยนับร้อยแตกตื่นบินหนีออกจากป่าคีรินกำดาบเมตตาสวรรค์ไว้แน่นท่านอาจารย์ข้าจะลงไปช่วยชาวบ้านฤาษีเมฆาสวรรค์ยกมือห้ามยังไม่ใช่เวลาคีรินชะงักแต่หากข้าชักช้าผู้คนอาจต้องตายฤาษีจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของศิษย์แล้วเจ้าคิดหรือว่าเพียงมีดาบศักดิ์สิทธิ์จะทำให้เจ้าชนะทุกคนได้คำถามนั้นทำให้คีรินเงียบลงฤาษีถอนหายใจเด็กน้อยเจ้ามีดาบแต่ยังไม่มีวิธีใช้มันหากเจ้าลงจากเขาตอนนี้ดาบอาจตกไปอยู่ในมือศัตรูคีรินก้มศีรษะขออภัยข้าคิดน้อยเกินไป
ฤาษีพยักหน้าอย่างพอใจผู้ฝึกยุทธที่ยอมรับความผิดของตนย่อมเติบโตเร็วกว่าผู้ที่หลงตัวเองทั้งสองเดินเข้าสู่ถ้ำด้านหลังแท่นศิลาภายในถ้ำไม่มีทองคำไม่มีสมบัติมีเพียงห้องหินกว้างกับภาพสลักนักดาบโบราณเรียงรายเต็มผนังตรงกลางห้องมีตัวอักษรสีทองปรากฏขึ้นราวกับมีชีวิตผู้เรียนดาบจงเรียนรู้หัวใจก่อนเรียนรู้คมดาบฤาษีกล่าวขึ้นวิชาดาบเมตตามีทั้งหมด7 กระบวนทุกกระบวนมิใช่เพียงการต่อสู้แต่คือบททดสอบของจิตใจคีรินตั้งใจฟังกระบวนแรกดาบแห่งความเมตตากระบวนที่2ดาบแห่งความอดทนกระบวนที่3ดาบแห่งการเสียสละกระบวนที่4ดาบแห่งความยุติธรรมกระบวนที่5ดาบแห่งการให้อภัยกระบวนที่6ดาบแห่งความจริงและกระบวนสุดท้ายฤาษีหยุดพูดครู่หนึ่งดาบแห่งการปกป้องกระบวนนี้ยังไม่มีผู้ใดฝึกสำเร็จนับแต่เจ้าของดาบคนแรกคีรินสูดลมหายใจลึกข้าจะพยายามให้ถึงที่สุดฤาษียิ้มเช่นนั้นเริ่มกันเถิดฤาษียกกิ่งไม้แห้งขึ้นมา1 กิ่งเข้ามาคีรินตกใจท่านจะใช้เพียงกิ่งไม้หรืออาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่ดาบแต่คือผู้ถือดาบสิ้นคำฟ้าวกิ่งไม้ในมือฤาษีพุ่งเข้ามาเร็วราวสายฟ้าคีรินรีบยกดาบขึ้นป้องกันแคร่งแรงประทะมหาศาลทำให้เขาปลิวไปหลายหว่าอีกครั้งฟ้าวแคร่งคีรินล้มลงนับ10 ครั้งแขนเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำมือสั่นจนแทบจับดาบไม่อยู่แต่ฤาษีกลับไม่หยุดลุกคีรินกัดฟันลุกขึ้นลุกอีกครั้งเขาลุกอีกครั้งจนพระอาทิตย์คล้อยต่ำเขาล้มแล้วลุกลุกแล้วล้มนับ100 ครั้งแต่ไม่เคยเอ่ยคำว่ายอมแพ้ยามค่ำคืนคีรินนั่งหอบอยู่หน้าถ้ำฤาษียื่นถ้วยน้ำชาให้รู้หรือไม่เหตุใดข้าจึงไม่สอนเพลงดาบแก่เจ้าตั้งแต่แรกคีรินสายหน้าฤาษีตอบเพราะผู้ที่เรียนเพียงท่วงท่าจะเป็นได้แค่นักดาบแต่ผู้ที่ฝึกหัวใจจึงจะเป็นผู้พิทักษ์คีรินก้มมองดาบเมตตาสวรรค์ทันใดนั้นใบดาบที่เคยหม่นกลับเปล่งแสงสีครามอ่อนๆราวกับกำลังตอบรับคำสอนฤาษียิ้มอย่างพึงพอใจดาบรับรู้จิตใจของเจ้าวันนี้เจ้าผ่านบททดสอบแรกแล้วคีรินเบิกตากว้างทั้งที่ข้ายังใช้เพลงดาบไม่ได้เลยหรือผู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบากนั่นคือก้าวแรกของผู้ใช้ดาบเมตตาหลายวันผ่านไปคีรินฝึกตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางแบกหินขึ้นเขายืนทรงตัวกลางน้ำตกฝึกฟันดาบซ้ำแล้วซ้ำเล่าบางวันล้มจนหมดสติบางวันมือแตกเลือดไหลจนจับดาบแทบไม่ไหวแต่เขาไม่เคยบ่นไม่เคยคิดหนีจนกระทั่งคืนหนึ่งขณะที่คีรินกำลังนั่งสมาธิจู่ๆดาบเมตตาสวรรค์ก็ลอยขึ้นจากพื้นเองแสงทองห่อหุ้มร่างของเขาภาพนักดาบโบราณนับ100 คนปรากฏอยู่รอบตัวหนึ่งในนั้นเดินเข้ามาชายชราผู้นั้นสวมชุดนักรบสีขาวมือถือดาบลักษณะเดียวกันเขาเอ่ยเพียงประโยคเดียวผู้สืบทอดจงรับวิชากระบวนแรกทันใดนั้นแสงดาบพุ่งเข้ากลางหน้าผากของคีรินข้อมูลมหาศาลหลั่งไหลเข้าสู่จิตใจกระบวนแรกดาบแห่งความเมตตาเมื่อสำเร็จวิชานี้คมดาบจะฟาดฟันเฉพาะผู้ที่คิดร้ายส่วนผู้บริสุทธิ์ต่อให้ยืนอยู่กลางคมดาบก็จะไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อยคีรินลืมตาขึ้นช้าๆพลังในร่างเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงฤาษีเมฆขาสวรรค์ที่ยืนมองอยู่ไกลๆยิ้มด้วยความยินดีแต่รอยยิ้มนั้นกลับเลือนหายเมื่อเขาหันไปมองท้องฟ้าทางทิศเหนือเมฆสีเลือดกำลังก่อตัวพวกมันมาถึงแล้วลัทธิอสูรทมิฬศึกแรกของเจ้ากำลังจะเริ่มต้นและครั้งนี้ศัตรูไม่ได้หมายจะชิงดาบเพียงอย่างเดียวแต่หมายจะทำลายหมู่บ้านผาสนทั้งหมู่บ้านเพื่อบีบให้คีริน
ยอมออกมามอบดาบด้วยตนเอง สายลมยามอรุณพัดผ่านยอดเขาหลิงซานแต่ครั้งนี้กลับไม่มีกลิ่นหอมของดอกไม้หากมีกลิ่นคาวเลือดลอยมากับสายลมฤาษีเมฆาสวรรค์หลับตาลงก่อนถอนหายใจยาวช้าเกินไปแล้วคีรินรีบถามเกิดอะไรขึ้นหรือขอรับฤาษีชี้ไปยังหมู่บ้านผาสนที่อยู่ไกลลิบควันไฟสีดำกำลังลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าหัวใจของคีรินหล่นวูบหมู่บ้านเขารีบวิ่งลงจากเขาทันทีครั้งนี้ฤาษีไม่ได้ห้ามเพราะรู้ว่าสิทธิ์ของตนถึงเวลาต้องเผชิญโลกแห่งความจริงแล้วเมื่อคีรินมาถึงภาพตรงหน้าทำให้เขาแทบหยุดหายใจบ้านหลายหลังถูกเผาเป็นเท่าฐานผู้คนร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวชายชะกันจำนวนมากในชุดคลุมสีดำกำลังปล้นสะดมทุกคนสวมหน้ากากรูปหัวกะโหลกบนอกเสื้อปักตราพระจันทร์สีเลือดพวกเขาคือลัทธิอสูรธมิฬหัวหน้าลัทธิผู้หนึ่งหัวเราะเสียงดัง ส่งเด็กตัดฟืนที่ถือดาบศักดิ์สิทธิ์ออกมาไม่ฉะนั้นพวกเราจะฆ่าทุกคนชาวบ้านต่างหวาดกลัวแต่ไม่มีใครรู้ว่าคีรินอยู่ที่ใดทันใดนั้นหยุดเสียงหนึ่งดังขึ้นจากหน้าทางเข้าหมู่บ้านทุกสายตาหันไปมองคีรินเดินเข้ามาช้าๆในมือถือดาบเมตตาสวรรค์แม้จะสวมเพียงเสื้อผ้าธรรมดาแต่แววตากลับหนักแน่นกว่าวันก่อนหัวหน้าลัทธิหัวเราะลั่น ข้านึกว่าจะเป็นยอดฝีมือที่ไหนที่แท้ก็เด็กตัดฟืนลูกน้องหลายคนหัวเราะตามหนึ่งในนั้นชักดาบออกมาให้ข้าฆ่ามันเองเขาพุ่งเข้าหาคีรินด้วยความเร็วราวกับพายุคีรินหลับตานึกถึงคำสอนของอาจารย์ดาบมีไว้ปกป้องมิใช่ฆ่าเพราะความโกรธเมื่อเขาลืมตาขึ้นดาบเมตตาสวรรค์ถูกชักออกจากฝักเป็นครั้งแรกแสงสีครามสว่างไสวทั่วหมู่บ้านดาบของศัตรูขาดเป็น2 ท่อนแต่ร่างของชายผู้นั้นกลับไร้บาดแผลทุกคนตกตะลึงคีรินเพียงใช้คมดาบตัดอาวุธไม่ได้คิดเอาชีวิตหัวหน้าลัทธิหลี่ตาลงอย่างนั้นหรือดาบเลือกคนที่โง่เขลาฆ่ามันทันใดนั้นคนของลัทธิกว่า20 คนกรูกันมาคีรินสูดลมหายใจก่อนใช้กระบวนแรกดาบแห่งความเมตตาแสงดาบแผ่กระจายออกไปเป็นวงกว้างอาวุธของศัตรูทุกชิ้นแตกหักในพริบตาผู้คนที่ถูกจับเป็นตัวประกันกลับไม่เป็นอันตรายแม้แต่น้อยชาวบ้านต่างอ้าปากค้างเป็นไปได้อย่างไรแต่แล้วเสียงปรบมือก็ดังขึ้นชายผู้หนึ่งเดินออกมาจากเงาควันเขาสวมชุดคลุมสีดำปักได้สีทองดวงตาแดงฉานราวโลหิตยอดเยี่ยมสมกับเป็นดาบเมตตาสวรรค์หัวหน้าลัทธิทุกคนรีบคุกเข่าลงคารวะหัวหน้าลัทธิคีรินสัมผัสได้ทันทีชายผู้นี้แข็งแกร่งกว่าศัตรูทั้งหมดรวมกันหัวหน้าลัทธิยิ้มเย็นชาเจ้ามีพรสวรรค์แต่ยังอ่อนหัดเพียงสะบัดแขนเบาๆคลื่นพลังสีดำพุ่งเข้าปะทะคีรินยกดาบขึ้นรับแต่แรงมหาศาลทำให้เขากระเด็นชนกำแพงหินจนแตกร้าวเลือดไหลออกจากมุมปากนี่คือครั้งแรกที่เขาพบศัตรูซึ่งเหนือกว่าตนอย่างสิ้นเชิงขณะนั้นเองเสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลังคีรินเขาหันกลับไปคนที่เดินออกมาคือพี่ทศชายผู้เคยเป็นหัวหน้าคนตัดฟืนในหมู่บ้านผู้ที่เคยให้ข้าวและสอนเขาตัดไม้เมื่อยังเด็กคีรินยิ้มด้วยความดีใจพี่ยังปลอดภัยแต่รอยยิ้มนั้นค่อยๆจางหายไปเมื่อเห็นชายคนนั้นเดินไปยืนข้างหัวหน้าลัทธิพี่หมายความว่าอย่างไรทศหัวเราะเบาๆเจ้าคิดจริงหรือว่าข้าจะใช้ชีวิตจนๆอยู่หมู่บ้านนี้ตลอดไปลัทธิอสูรสัญญาจะมอบพลังและตำแหน่งให้ข้าเพียงแค่ส่งข่าวเรื่องดาบศักดิ์สิทธิ์หัวใจของคีรินเหมือนถูกของมีคมแทงพี่เป็นคนบอกเรื่องข้าหรือใช่
รวมถึงวันที่เจ้าขึ้นเขารวมถึงที่ซ่อนของฤาษีทั้งหมดเป็นฝีมือข้าชาวบ้านต่างตกตะลึงไม่มีใครคิดว่าคนที่ทุกคนไว้วางใจจะเป็นสายลับของลัทธิอสูรหัวหน้าลัทธิหัวเราะอย่างพอใจฆ่าเด็กนั่นแล้วดาบจะเป็นของเราทดก้าวออกมาชักดาบออกจากฝักปลายดาบชี้ตรงไปยังคีรินอย่าโทษข้าจงโทษความอ่อนแอของเจ้าคีรินกำดาบแน่นดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดเขาไม่เสียใจที่ต้องสู้กับศัตรูแต่เสียใจที่คนซึ่งเคยเรียกว่าพี่ชายกลับหันดาบเข้าหาตนลมพัดแรงขึ้นเมฆสีเลือดบดบังดวงอาทิตย์และศึกที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นสายลมพัดผ่านซากบ้านที่ถูกไฟเผาควันสีดำลอยคลุ้งไปทั่วหมู่บ้านผาสนคีรินยืนถือดาบเมตตาสวรรค์อยู่กลางลานดวงตาจับจ้องชายที่เคยเปรียบเสมือนพี่ชายทศผู้ที่เคยแบ่งข้าวให้เขาในยามหิวผู้ที่เคยสอนให้เขาใช้ขวานตัดฟืนบัดนี้กลับยืนอยู่ฝั่งศัตรูทศยกดาบขึ้นช้าๆคีรินหากเจ้ายอมมอบดาบมาเสียข้าจะขอให้หัวหน้าลัทธิไว้ชีวิตเจ้าคีรินสายหน้าข้าไม่อาจทำเช่นนั้นดาบเล่มนี้ไม่ใช่ของข้ามันเป็นความหวังของผู้บริสุทธิ์ทศหัวเราะเย็นชาความหวังซื้อข้าวไม่ได้ความเมตตาทำให้เจ้าถูกคนทั้งหมู่บ้านดูถูกเจ้าควรเกลียดพวกมันคำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดหัวใจคีรินหันไปมองชาวบ้านหลายคนคือคนที่เคยหัวเราะเยาะเขาหลายคนเคยไล่เขาออกจากตลาดหลายคนเคยเรียกเขาว่าไอ้คนโง่แต่วันนี้พวกเขากลับยืนตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวเด็กเล็กกอดแม่ร้องไห้คนชรานอนบาดเจ็บอยู่กับพื้นคีรินหลับตาลงก่อนเอ่ยเบาๆใช่พวกเขาเคยดูถูกข้าแต่พวกเขาไม่สมควรตายทศคำรามก่อนพุ่งเข้าโจมตีดาบทั้งสองปะทะกันอย่างรุนแรงทศฟาดฟันอย่างดุดันทุกกระบวนท่ามุ่งหมายเอาชีวิตส่วนคีรินเอาแต่ป้องกันหัวหน้าลัทธิหัวเราะเหตุใดไม่ฆ่ามันคีรินตอบโดยไม่ละสายตาเพราะเขายังมีโอกาสกลับใจทศโกรธจัดหยุดพูดเหมือนเจ้าสูงทรงกว่าข้าเขารวบรวมพลังทั้งหมดลงบนดาบเพลงดาบโลหิตอสูรแสงสีแดงพุ่งเข้าใส่คีรินราวกับคลื่นยักษ์คีรินยกดาบขึ้นภาพคำสอนของฤาษีเมฆาสวรรค์ผุดขึ้นในใจผู้ใช้ดาบเมตตาต้องมองเห็นความทุกข์ของศัตรูก่อนมองเห็นความชั่วของเขาทันใดนั้นเขามองเห็นบางสิ่งรอบร่างของทศมีหมอกสีดำพันธนาการอยู่และลึกลงไปในแววตามีน้ำตาคีรินตะโกนพี่ทศท่านถูกวิชามารครอบงำใช่หรือไม่ทศสะดุ้งเพียงเสี้ยววินาทีดวงตาของเขากลับเป็นปกติหนีเร็วมันบังคับยังไม่ทันพูดจบหมอกสีดำก็ปกคลุมร่างเขาอีกครั้งหัวหน้าลัทธิยิ้มเย็นดูเหมือนเจ้าจะมองออกข้าฝังตราอสูรไว้ในตัวมันตั้งแต่หลายปีก่อนหากขัดคำสั่งหัวใจมันจะแตกสลายทันทีชาวบ้านต่างตกตะลึงทศไม่ได้ทรยศเพราะโลภเพียงอย่างเดียวแต่ถูกควบคุมมานานแล้วหัวหน้าลัทธิยกมือขึ้นตราสีดำบนหน้าอกของทศส่องแสงฆ่ามันทศร้องด้วยความเจ็บปวดร่างของเขาพุ่งเข้าใส่คีรินเร็วกว่าครั้งก่อนหลายเท่าคีรินกัดฟันข้าจะไม่ฆ่าพี่เขาหลับตาแล้วใช้กระบวนดาบที่เพิ่งเข้าใจด้วยหัวใจกระบวนที่สองดาบแห่งความอดทนแทนที่จะฟันใส่ศัตรูเขากลับปักดาบลงบนพื้นแสงสีครามแผ่กระจายออกเป็นวงกว้างความมืดที่ปกคลุมร่างทศเริ่มสลายตราอสูรแตกร้าวทศล้มลงคุกเข่าร้องไห้อย่างคนหมดแรงข้าขอโทษข้าทำร้ายทุกคนคีรินรีบเข้าไปประคองทุกอย่างยังแก้ไขได้ตราบใดที่พี่ยังมีลมหายใจหัวหน้าลัทธิสีหน้าบิดเบี้ยวบังอาจทำลายตราอสูรของข้าเขารวบรวมพลังสีดำมหาศาลไว้บนฝ่ามือท้องฟ้ากลายเป็นสีเลือดพื้นดินแตกร้าวฤาษีเมฆาสวรรค์ที่เฝ้ามองอยู่ไกลๆสีหน้าเปลี่ยนทันที
ไม่ดี มันจะใช้วิชามหาอสูรกลืนสวรรค์วิชาต้องห้ามที่สามารถทำลายหมู่บ้านทั้งแห่งได้ในกระบวนเดียวคีรินมองเด็กและชาวบ้านที่อยู่ด้านหลังหากหลบทุกคนจะตายหากรับไว้เขาอาจไม่มีชีวิตรอดคีรินยิ้มบางๆก่อนหันไปบอกชาวบ้านทุกท่านถอยไปเด็กหญิงคนเดิมที่เขาเคยช่วยซื้อยาร้องไห้แล้วตะโกนพี่คีรินอย่าตายนะคีรินพยักหน้าจากนั้นจึงยกดาบเมตตาสวรรค์ขึ้นเหนือศีรษะแสงสีทองและสีครามพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าราวกับสวรรค์กำลังตอบสนองคำสาบานของเขาดาบทั้งเล่มสั่นสะเทือนพร้อมกับเสียงโบราณที่ดังขึ้นอีกครั้งในจิตใจผู้สืบทอดเจ้าพร้อมจะเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องผู้อื่นหรือไม่คีรินตอบโดยไม่ลังเลข้าพร้อมทันใดนั้นผนึกสุดท้ายของดาบเมตตาสวรรค์ก็เริ่มแตกออกพลังที่แท้จริงกำลังจะตื่นขึ้นแต่ราคาของมันอาจเป็นชีวิตของผู้ถือดาบเองดาบเมตตาสวรรค์พุ่งทะลุม่านเมฆราวกับเชื่อมผืนแผ่นดินเข้ากับสวงสวรรค์ลมทั้งผืนป่าหยุดพัดน้ำสายหยุดไหลแม้แต่นกที่กำลังบินอยู่บนท้องฟ้าก็ราวกับหยุดนิ่งไปชั่วขณะเจ้าลัทธิอสูรทมิฬสีหน้าเปลี่ยนไปเป็นไปไม่ได้ไม่มีผู้ใดปลดผนึกขั้นสุดท้ายของดาบได้เสียงโบราณดังขึ้นอีกครั้งจากภายในดาบพลังที่แท้จริงมิได้เกิดจากความแข็งแกร่งแต่เกิดจากหัวใจที่ยอมเสียสละเพื่อผู้อื่นทันใดนั้นแสงสีครามห่อหุ้มร่างของคีรินบาดแผลทั่วร่างหายเป็นปลิดทิ้งแต่เขารู้ดีนี่ไม่ใช่พลังที่ได้มาโดยไร้ราคามันกำลังเผาผลาญพลังชีวิตของเขาทีละน้อยฤาษีเมฆาสวรรค์ตะโกนจากยอดเขาคีรินหากใช้พลังนี้ต่อไปเจ้าจะไม่มีวันได้ใช้ดาบอีกคีรินยิ้มเพียงเล็กน้อยหากแลกกับชีวิตของทุกคนข้ายินดีรองเจ้าลัทธิคำรามลั่นมหาอสูรกลืนสวรรค์ลูกพลังสีดำขนาดมหึมาพุ่งลงมาจากท้องฟ้าทุกสิ่งที่มันผ่านกลายเป็นเท่าฐานชาวบ้านต่างหลับตารอความตายแต่คีรินก้าวออกไปเพียงคนเดียวเขายกดาบขึ้นเหนือศีรษะแล้วกล่าวอย่างหนักแน่นดาบเมตตาสวรรค์ข้ามิขอพลังเพื่อชัยชนะขอเพียงพลังเพื่อปกป้องผู้บริสุทธิ์ทันใดนั้นแสงสีขาวบริสุทธิ์ไม่ใช่แสงแห่งการทำลายแต่เป็นแสงแห่งความเมตตาแสงนั้นประทะกับพลังอสูรแทนที่จะระเบิดใส่กันพลังสีดำกลับค่อยๆสลายราวกับหิมะที่ต้องแสงอาทิตย์ความแค้นความโลภความชั่วร้ายถูกชำระหายไปทีละน้อยเจ้าลัทธิอสูรเบิกตากว้างไม่เป็นไปไม่ได้เขาพยายามรวบรวมพลังอีกครั้งแต่ดาบเมตตาสวรรค์กลับเปล่งแสงสว่างกว่าเดิมเพียงดาบเดียวตราอสูรทั่วร่างของเจ้าลัทธิแตกสลายหมอกสีดำที่ปกคลุมร่างมานานหลายสิบปีหายไปเขาทรุดลงกับพื้นดวงตาที่เคยแดงฉานกลับใสกระจ่างน้ำตาค่อยๆไหลออกมาข้าจำได้แล้วเมื่อครั้งยังเด็กข้าก็เคยอยากเป็นผู้พิทักษ์ผู้คนเขาก้มหน้าร้องไห้เป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีคีรินไม่ได้ซ้ำเติมเขาเดินเข้าไปยื่นมือให้ศัตรูหากท่านสำนึกผิดก็เริ่มต้นใหม่เสียเจ้าลัทธิมองมือของคีรินก่อนคุกเข่าลงข้าขอรับโทษแต่แล้วตราอสูรที่ฝังลึกในหัวใจของรองเจ้าลัทธิซึ่งไม่มีผู้ใดล่วงรู้ได้ระเบิดขึ้นร่างของเขาสลายเป็นเท่าธุลีก่อนสิ้นลมเขาเอ่ยเพียงคำเดียวขอบคุณทั้งหมู่บ้านตกอยู่ในความเงียบไม่มีเสียงโห่ร้องแห่งชัยชนะ
เพราะทุกคนต่างตระหนักว่า แม้แต่ศัตรูก็เคยเป็นมนุษย์ผู้หนึ่ง หลังศึกสงบชาวบ้านทั้งหมู่บ้านต่างคุกเข่าต่อหน้าคีรินชายผู้เคยหัวเราะเยาะเขาก้มหน้าด้วยความละอายพวกเราผิดไปแล้วเราเคยมองเจ้าเป็นเพียงเด็กตัดฟืนแต่แท้จริงเจ้าคือผู้ช่วยชีวิตพวกเราหญิงชราที่ประคองเขาในวันที่ถูกดูถูกยิ้มทั้งน้ำตาคนดีสุดท้ายสวรรค์ก็ไม่ทอดทิ้งคีรินรีบประคองทุกคนให้ลุกขึ้นอย่าคุกเข่าให้ข้าเลยหากจะตอบแทนข้าจงช่วยเหลือกันอย่าดูถูกผู้ที่อ่อนแอและจงมีเมตตาต่อกันเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วหลายวันต่อมาฤาษีเมฆขาสวรรค์เดินเข้ามาหาคีรินถึงเวลาที่ข้าต้องจากไปคีรินรีบคุกเข่าอาจารย์ฤาษียิ้มอย่างอ่อนโยนจำคำของข้าไว้วันใดที่ผู้คนยังมีความเมตตาวันนั้นดาบเมตตาสวรรค์จะไม่มีวันสูญหายกล่าวจบร่างของฤาษีก็ค่อยๆสลายเป็นละอองแสงลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าหลาย10 ปีผ่านไปคีรินไม่ได้ตั้งตนเป็นเจ้าเมืองไม่ได้สร้างวังใหญ่ไม่ได้สะสมทรัพย์สมบัติเขาใช้ชีวิตเรียบง่ายเดินทางไปทั่วแผ่นดินช่วยเหลือผู้ยากไร้ปกป้องผู้บริสุทธิ์สอนวิชาดาบแก่ผู้มีคุณธรรมเมื่อถึงบั้นปลายชีวิตเขานำดาบเมตตาสวรรค์กลับไปยังยอดเขาหลิงซานปักมันลงบนแท่นศิลาแห่งเดิมก่อนกล่าวกับดาบเป็นครั้งสุดท้ายว่าข้าหวังว่าวันหนึ่งจะมีผู้มีหัวใจเมตตายิ่งกว่าข้าสิ้นคำดาบเปล่งแสงสีครามก่อนหลับไหลอีกครั้งรอคอยผู้สืบทอดคนใหม่นับแต่นั้นมาผู้คนต่างเล่าขานตำนานของดาบเมตตาสวรรค์พวกเขาไม่ได้จดจำคีรินเพราะเขาเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดแต่จดจำเขาเพราะเขาเป็นผู้ที่ไม่เคยปล่อยให้ความเกลียดชังชนะความเมตตาและมีประโยคหนึ่งที่ถูกสลักไว้บนแท่นหินใต้ดาบเพื่อเตือนใจผู้คนทุกยุคทุกสมัยว่าผู้ชนะที่แท้จริงไม่ใช่ผู้ที่ล้มศัตรูได้มากที่สุดแต่คือผู้ที่รักษาหัวใจอันเมตตาไว้ได้แม้โลกทั้งใบจะโหดร้ายเพียงใดก็ตาม